ลูกเห็บเหรอ รวมเหมือนก้อนหิน เอ้ยใช่ด้วย ลูกเห็บ มีคนถ่ายรูปเต็มเลยอะ ลูกเห็บน่ะเต็มถนนเลย ไม่ได้เห็นนานมากนะ อืม โทรศัพท์ โปะเป้โปะเป้เลยเนี่ย คนออกมาถ่ายคลิปเต็มเลย เต็มถนนเลยลูกเห็บตก อุ๊ยแล้วมันไม่เจ็บ อุ้ยไอ้ตัวนี้